วันนี้จะพาไปรู้จักกับกฎหมายสุดแปลกที่เคยถูกบังคับใช้ในยุคกลางการเล่นฟุตบอลเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุกคุณคิดว่าฟุตบอลในยุคกลางเป็นกีฬาที่ให้ความสนุกและมีน้ำใจนักกีฬาคุณอาจจะต้องคิดใหม่เพราะในยุคกลางฟุตบอลไม่ได้เล่นกันในสนามไม่ได้มีกรรมการไม่ได้มีทีมและไม่มีแม้กระทั่งกฎแต่มันคือเกมสุดป่าเถื่อนที่ทำให้เกิดความรุนแรงถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้และด้วยความรุนแรงขนาดนี้ในปีค.ศ. 1349 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 จึงต้องออกกฎหมายห้ามเล่นฟุตบอลแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นห่วงประชาชนแต่เพราะว่าเขาต้องการให้ชายชะกันไปฝึกยิงธนูเพื่อเตรียมตัวรบกับฝรั่งเศสและรับมือกับโรคระบาดอย่างกาฬโรคที่ฆ่าชีวิตประชาชนเป็นจำนวนมากการที่มัวแต่เล่นฟุตบอลจึงถูกมองว่าเป็นการที่เสียเวลาและมีโทษจำคุก 6 วันเลยทีเดียวการจามหรือการสั่งน้ำมูกเป็นสิ่งผิดกฎหมายเคยคิดไหมว่าแค่การจามหรือการสั่งน้ำมูกบนถนนอาจจะทำให้คุณกลายเป็นอาชญากรได้ฟังดูเหลือเชื่อแต่มันเกิดขึ้นจริงที่ประเทศอังกฤษในเมืองนิวมาร์เก็ตซึ่งเป็นศูนย์กลางของการแข่งม้าที่ใหญ่มากณเวลานั้นและเป็นธุรกิจหลักของเมืองเลยมีการออกกฎหมายเพื่อป้องกันม้ารวมไปถึงกฎหมายที่ทำให้การสั่งน้ำมูกบนท้องถนนเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพื่อลดความเสี่ยงที่ม้าจะป่วยใครก็ตามที่เดินผ่านไปมาในขณะที่เป็นหวัดหรือมีไข้อาจจะต้องโดนจ่ายค่าปรับนำสัตว์ขึ้นศาลในยุคกลางไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่จะต้องขึ้นศาลเพื่อตัดสินความผิดแต่ก็ยังมีสัตว์ที่ถูกนำตัวขึ้นศาลเหมือนกันหากถูกสงสัยว่าทำความผิดมีบันทึกเกี่ยวกับการพิจารณาคดีเกี่ยวกับสัตว์อย่างน้อย85 ครั้งที่เกิดขึ้นในยุคกลางและหมู่มักตกเป็นเป้าหมายของคดีอาญาเพราะพวกมันอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์และอาจจะเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะกับเด็กเล็กในช่วงศตวรรษที่ 13-16 เพราะว่ามี15 คดีที่มีการประหารชีวิตหมูในข้อหาฆ่าเด็กโดยทั่วไปแล้วหมูที่ถูกตัดสินประหารชีวิตจะถูกแขวนคอและบางครั้งจะถูกทรมานก่อนประหารชีวิตรองเท้าหัวแหลมยาวเกิน2 นิ้วเท่ากับผิดกฎหมายในศตวรรษที่ 15 มีแฟชั่นหนึ่งที่ฮิตสุดๆในหมู่ผู้ชายยุโรปโดยเฉพาะชนชั้นสูงนั่นคือรองเท้าปลายแหลมยาวหรือที่เรียกว่า Crack Cows เป็นแฟชั่นฮิตของผู้ชายยิ่งปลายรองเท้ายาวเท่าไหร่ก็จะยิ่งดูหรูหราและมีฐานะแต่เมื่อชาวนาหันมาแต่งตัวตามชนชั้นสูงมากขึ้นรัฐจึงออกกฎหมายรักษาลำดับชั้นศักดินาและป้องกันไม่ให้ผู้คนแต่งกายเกินฐานะทางสังคมในปีค.ศ. 1643 รัฐบัญญัติห้ามไม่ให้ใครที่มีฐานะต่ำกว่าขุนนางสวมรองเท้าหัวแหลมเกิน2 นิ้วผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกปรับถึง3 ชิลลิงกับอีก4 เพนนีถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันก็ประมาณ$136หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยและพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับอยากให้ผมทำเรื่องอะไรต่อคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ